กดหนักมากทุกคนบอกว่าเสียงเหมือนเรือหางยาว คือหลักการของเครื่องเนี่ยนะคะก็จะเป็นเลเซอร์ชีทเออร์เบียมซึ่งทาร์เก็ตของเขาเนี่ยค่ะก็จะเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนอิลาสตินให้เนื้อเยื่อเราแข็งแรงขึ้นบริเวณเพดานอ่อนพอทำแล้วว่ามันก็รู้สึกแบบหายใจโล่งขึ้นเหมือนลมมันเข้าดีขึ้นพอมันเข้าดีขึ้นมันก็ทำให้เราอะไม่นอนกดทุกคนคะวันที่ดีเริ่มต้นจากการนอนที่ดีแบบไม่กลนค่ะรวมละวิน for the better you